ที่หกหน่วยที่เจ็ดหน่วยที่แปดหน่วยที่เก้าหน่วยที่สิบหน่วยที่11หน่วยที่12หน่วยที่13หน่วยที่14หน่วยที่15นะครับนี่เราเรียกว่า15หน่วยธุรกิจรหัสเดียวกันนะถ้าเป็นรหัสเหมือนอย่างของผมก็ A581982 ทับ 1เนี่ยหน่วยนี้ทับ 1หน่วยนี้ทับ 2หน่วยนี้ทับ 3หน่วยนี้ทับ 4ทับ 5ทับ 6จนถึงทับ 15เนี่ยครับทุกคนมีได้ถึง15หน่วยธุรกิจ1หน่วยธุรกิจเนี่ยครับถ้า1หน่วยธุรกิจนะถ้า1หน่วยคุณมีสิทธิ์ที่จะมีรายได้วันละ 1,000 ถึง15,000ถ้า1หน่วยนะหน่วยหนึ่งบริษัทจะจ่ายสูงสุดอยู่แต่15,000ต่อวันเบี้ยที่จ่ายเดี๋ยวผมบอกแล้วเอาตรงไหนมาจ่ายล่ะเบี้ยที่เคยอยู่ที่เอเจนต์ที่กาส่งที่กาปลีกเนี่ยมาจ่ายแต่ถ้า15หน่วยธุรกิจเอา15หน่วยธุรกิจถ้าคุณซื้อแบบนี้ครั้งเดียวเมื่อพี่น้องซื้อเนี้ยพี่น้องซื้อครั้งเดียวอันนั้นเพราะพี่น้องมีปัญหาสุขภาพกัน2 คนในครอบครัวพอซื้อครั้งเดียวระบบเหล่งนี้ที่ผมไม่เห็นว่าระบบไบนารีระบบทวินเน็ตเวิร์กเนี่ยจะประมวลผลทุกเที่ยงคืนคือ24 นาฬิกาจะจ่ายผลประโยชน์ให้พี่น้องนะลงไป15หน่วยธุรกิจหน่วยที่1คุณครับจะมีรายได้เกิดขึ้นทันทีเลยในวันรุ่งขึ้นคุณซื้อวันนี้พรุ่งนี้เกิดรายได้เกิดขึ้นจะแจ้งทางหน้าจออินเทอร์เน็ตเปิดเลยที่ไหนก็ได้ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อไป15หน่วยระบบบอกเลยว่าแบ่งซ้ายแบ่งขวาในการจ่ายหน่วยที่1คุณมีซ้ายอยู่1 2 3 4 5 6 7มีขวาอยู่1 2 3 4 5 6 7ซ้าย7ขวา7หน่วยที่1คุณรับไป 7,000 ก่อน 7,000 ก่อนแต่หน่วยที่1คุณมีคุณสมบัติรับรายได้ตลอดชีวิตคุณและลูกคุณที่เมื่อที่ผมบอกแล้วว่าถ้าลงทุนเท่าใดล่ะถ้าลงทุนซื้อเป็นยาก็คือ 6,550 บาทได้ยาไปเท่ากับ2 ขวดใหญ่กับ1 ขวดเล็กถ้าลงทุนซื้อเป็นปุ๋ยได้ปุ๋ยไป45 ซองนะปุ๋ยข้างล่างถ้าลงทุนซื้อเป็นมาม่าก็ได้มาม่าสักประมาณ1 คันรถทิพย์รอไม่รู้เม็ดไม้นะถ้าซื้อปลาป๋องก็ประมาณ3,825 ป๋องต่อโกนะเนี่ยสรุปว่าลงทุนโดยการซื้อยาสมุนไพรกินยงเฮิร์นี่ถูกที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดเรากินแล้วเราสามารถเห็นผลได้พอเป็นปณีครับหน่วยที่2ก็ชื่อคุณมันกันละหน่วยที่2เนี่ยชื่อคุณระบบจับผู้จ่ายในวันเดียวกันเลยวะ1 2 3สาย1 2 3ขวาของหน่วยที่2จ่ายคุณ 3,000นะจ่ายคุณ 3,000พอหน่วยที่3เป็นชื่อคุณเหมือนกันครับนะเพราะของคุณเบสต่างชิมาหน่วยที่3มีสายอยู่1 2 3ขวาอยู่1 2 3หน่วยที่3คุณก็รับ 3,000รับ 3,000พอหน่วยที่4สาย1ขวา1หน่วยที่4คุณนี่นะนี่คือหน่วยที่4นี่คือผลงานของหน่วยที่4สายขวาคุณรับ 1,000นะรับ 1,000พอหน่วยที่5นี่หน่วยที่5คุณนี่ผลงานหน่วยที่5คือสายขวาคุณก็รับ 1,000เพราะสาย1ขวา1พอหน่วยที่6สาย1ขวา1เหมือนกันคุณก็รับ 1,000นะหน่วยที่7ก็มีสาย1ขวา1คุณก็รับ 1,000นี่ยังไม่ตั้งชวนคนแม้แต่คนเดียว 7,000 10,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000คุณได้กลับมาแล้วเนี่ยนะได้กลับมาแล้วและถ้าหลับแบบนี้ปิดแบบนี้คุณมีสิทธิพิเศษเดี๋ยวก่อนคุยกันลั่งไหมในรายงานเราคือจะให้พิเศษไม่มีในระบบแผนการตลาดตรงนี้นะครับพอทำงานกันนี่ลงมือทำงานแล้วนะนี่เขาเรียกว่าพัง15ถ้าเป็นไส้กับปากไส้นี่กวางเถาครองเลยดักปลาได้หมดเนี่ยแบบกล้องผีนงนี่กล้องผีนงใหญ่กว่าครองเราเถาเล่ดูของแกนะเดี๋ยวเถาเล่หรือเดี๋ยวจะขยายความไม่เล่กล้องผีนงพอเป็นบันนี้ครับถ้าคิดจะทำธุรกิจ5 คนมาต่อแต่เฉพาะแถวลางเท่านั้นครับหน่วยละ2 คนหน่วยละ2 คนนะคุณมี15 คนได้แค่ต่างมดต่างสิ้นเลยคือ16 คน16 คนเท่านั้นนะเอาผมสมมุติในจำนวน16 คนนี้เอาเลยสมมุติว่าวันนี้
ไป1 เดือนเดี๋ยวคุณสมัครนะคุณกินยาอยู่ก่อนคุณยังไม่จะหน้าใครอย่าแก้มากคนนะอย่าแก้มากกินยาก่อนสมมุตินี่ผมสมมุติกี่วันก็ได้เดี๋ยวคุณชวนคนสมมุตินะนี่ไปชวนมานี่คนดี1คนดี2คนดี3คนดี4คนดี5คนดี6คนดี7 8 9 10 11 12 13 14 15 16คือจริงๆกันเราชวนกี่คนแล้วชวนต่อได้ก็ได้อันนี้ไม่มีหลักเกณฑ์ในการบังคับไม่มีไอ้เงื่อนไขเลยนะปีหนึ่งก็ชวนสักคน2 ปีได้มา2 คนก็ได้อันนี้พี่แต่ผมสมมุติว่าถ้าคุณชวนมาวันหนึ่งวันใดคุณมี16 คนนี้เกิดขึ้นผมสมมุติตัวเลขให้เห็นนะการทำงานก็บอกแล้วลงทุนไว้แล้วลงทุนครั้งเดียวจบเรียบร้อยแล้วถ้าคุณทำงานคุณไปถึงชวน1 2 3 4จนถึง16เนี้ยสมมุติบุคคลเหล่านี้ซื้อคนละ1 โกเหมือนคุณชายเบียร์แต่เนี้ย1,550 บาทเขาก็ได้สิ้นกาเหมือนคุณได้ผลงานคุณที่เกิดขึ้นหน่วยที่8คุณได้ 1,000 บาทหน่วยที่9คุณได้เบียร์ 1,000 บาทรอสาย1 กว่า1หูละพันหน่วยที่10คุณได้เบียร์ 1,000 บาทหน่วยที่11คุณได้เบียร์ 1,000 บาทเรามีสาย1 กว่า1เพหน่วยที่12กัน 1,000 บาทหน่วยที่13กัน 1,000 บาทหน่วยที่14กัน 1,000 บาทหน่วยที่15กัน 1,000 บาทนี่คือที่เกิดขึ้นกับคุณในเบื้องต้น 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000คุณได้ 8,000นะคุณ